าย38จอดให้เจ้าถิ่นนะครับออกมาใหม่ๆครับป้ายแดงต่อไปเลยครับสาย8สายจิตก็จะมีวัดป่าราชสบายนะครับที่เป็นเก็บของเก่าของโบราณครับที่เก็บบ้านคนก็จะมีของเก่าของโบราณเยอะครับกับการเผาจานโบราณเครื่องเคลือบโบราณนี่นะครับส่วนจานที่ขุดได้ก็ส่วนมากจะเป็นสมัยที่เคลือบเลยครับจานที่เคลือบเงานะครับเป็นวัดบ้านสาย38ครับเราจะเลี้ยวทางซ้ายนะครับชมร้านช่างเอี่ยวน่าจะกำลังไลฟ์สดอยู่ก่อนออกมาผมเห็นไลฟ์สดอยู่ครับเลี้ยวซ้ายครับทางขวาก็จะไปอำเภอละหารทรายครับผมเลี้ยวซ้ายเกือบถึงแล้วครับนี่วันนี้ช่างเอี่ยวมีแขกไหมติดแขกเขาจะไลฟ์นี่ครับถึงแล้วครับเอี่ยวเจริญยางยนต์เปลี่ยนปะยางทุกชนิด24ชั่วโมงเปลี่ยนนานแค่24ชั่วโมงถ่ายน้ำมันเครื่องเบรกกันครับนี่เบอร์โทรครับเอี่ยวไฟเลี้ยวซิ่งครับนี่ครับกำลังเทสเสียงอยู่เลยครับไปมาดูเตสักหน่อยฟังเพลงสบายใจแล้วนี่เดี๋ยวดับเครื่องก่อนแป๊บนึงครับนี่ครับมาฟังเพลงนะครับตอนนี้ก็มาถึงร้านช่างเอี่ยวแล้วนะครับร้านติดตั้งเตรไม่ใช่ผมไม่ใช่ช่างนะพี่ช่างเตรติดตั้งแต่นี่เขาเป็นช่างในตำนานตัวติดแล้วใครสนใจมาติดต่อได้นะครับเนี่ยวันนี้ก็ลองทดสอบไม้นะครับอาจจะมีลมบ้างเลยพาพักรถก่อนครับนี่มาแวะเวียนมาเยี่ยมช่างเอี่ยวเจริญยางยนต์รับเปลี่ยนรับปะซิปครับก็ไม่ใช่ยางทุกชนิดครับทีมงานรถบรรทุกเสียงรถบรรทุกมันทุกเม็ดเขาจะรู้จักดีครับนี่โอ้โหนี่รู้สึกว่าจะได้ป้ายมาเพิ่มอีกครับนี่มิตรภาพสายอาชีพเท่านั้นทำไงเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับไปร้านช่างนอนอีกครับนี่ร้านอะไรนะช่างนอนร้านซ่อมทำวิบากเดี๋ยวพาไปร้านวิบากต่อครับนี่อันนี้แวะพักรถครับโอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเอี่ยวลั่นทุ่งให้ด้วยนะครับช่อง YouTube นะครับยังไงก็ดูกันแล้วก็อย่าลืมมีเด็ดๆอีกเยอะครับอยู่ในช่องเอี่ยวลั่นทุ่งนะครับใครสนใจก็ทักสอบถามกันได้นะคอมเมนต์มาได้ครับไปตอบคอมเมนต์ด้วยนะครับใช่อันนี้ก็โมเตไว้ใช้เองครับพอดีซื้อมาแล้วมันมีตำหนิครับงั้นเดี๋ยวโอเคครับขออนุญาตไปก่อนโอเคครับเดินทางต่อครับเดินทางต่อกันเลยครับนี่ครับไปแวะเวียนไปเรื่อยๆครับเยี่ยมทักทายกันลองไหมผู้จ๋าลองไหมทีเดียวไหมครับชึ่งไปแล้วเดี๋ยวไปดูร้านช่างนอนครับนี่
YouTube ช่องเอี่ยวลั่นทุ่งครับก็เรื่องแปลไว้วางใจเขาได้ครับบ้านสายตีสี่เขื่อนเมฆาบ้านสายตีสี่เข้าไปประมาณ3 กิโลก็ถึงแล้วครับเดี๋ยววันนี้เรายังไม่เข้าครับเพราะว่ามันเสียงลมมากใต้จะได้ยินเสียง
เข้าไปโค่นเฮ้ยกันครับเพราะว่ามีตำรวจครับ ผมไม่มีทะเบียนครับไปร้านโค่นเฮ้ยกันครับนะครับได้อยู่ทางโน้นซ้ายขวาแอบคนครับ ไอ้อ้อมอีกแล้วครับของแท้เพราะว่าเก่าครับเสียขาหนักคนเนี่ยคล่องเหมือนกันละมั้งครับเทียบเป็นร้านช่างเทียบเนี่ยไปหมดเลยหลุดโค้งไปนิดหนึ่งก็เป็นห้องต้องหาทำต้องออกดีกว่าเพื่อความสะดวกครับเพราะว่าเป็นทางมันจะ20 บาทเดี๋ยวแวะหาช่างเอก่อนก็ได้ครับได้จบทริปนี่ครับสายวิบากเหมือนกันครับนี่แต่วิบากเฮ้ยนี่นะครับเดี๋ยวจอดรถกันครับ วนมาทางนี้แหละหลบนี่นะวิบากร้านช่างเอขี่ตอนไหนไปขี่อยู่ไหนต้องไปเอาไม่ทันต้องไปเข้าเมืองส่งแม่ไปสอบไปนี่ครับวิบากเตรียมจะออกอีกแล้วครับนี่ดูครับนี่ก็อันนี้อยู่ลุยป่าจริงๆครับอันนี้คือเข้าดงเลยครับครับงั้นสวัสดีครับ